สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะตั้งใจบน exercises กับ linear regression และ machine learning so จะทำอะไรบ้างครับวันนี้เราจะอธิบายว่าเราทำกิจกรรมอะไรทั้งหมดถึงตอนเริ่มตอนสุดท้ายและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน alright so ก่อนเริ่มผมจะอธิบายว่ากิจกรรมโดยกิจกรรมคืออะไรและหลังจากนั้นจะหยุดวิดีโอ so ทีนี้ทีเด็กมี import ทั้งหมด libraries ของเราครับและ import fetch California housing dataset ถ้าเกิดว่าได้ยินบนอินเทอร์เน็ต or อ่านก่อนบนอินเทอร์เน็ตมี fetch housing Boston dataset or fetch Boston dataset ไม่ถูกจะลบแล้วจาก libraries ของ sklearn so จะใช้ fetch California housing instead และเราจะพยายามแก้ไขเพื่อ price or median house value ข้างใน linear regression problem นี้ครับ so data ควรดูแบบนี้และเปลี่ยนไป data ถึง data frame ข้างใน set นี้หลังจากนั้น add the target เพิ่ม target ข้างใน dataset ของเราและหลังจากนั้นสั่ง pair plot อันนี้จะใช้เวลานานมากก็ถ้าเราไม่อยากทำpair plot แบบนี้ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้นแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ pair plot อย่างไรครับเพราะว่ามี high level overview ของ data ดูยังไงครับหลังจากนั้นพยายามsplit x ทั้งหมดข้อมูลข้างใน attributes และ y เป็น target หลังจากแยกทั้ง2 x และ y เราจะ train test split ใช้ random state หรือไม่ใช้ random state แล้วแต่คนผมจะใช้ random state ไม่ได้ผมจะแก้ไข so this is up to you และ instantiate your linear regression model fit the model และหลังจากนั้น wing predictions หลังจาก wing predictions คิดว่าดู model score ดูดีดูไม่ดีและหลังจากนั้นเห็น coefficients หลังจากเห็นว่า coefficients จะมีcolumn จะมีข้อมูลกลุ่มจะมี impact มากที่สุดบนราคา median house value ของเราครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าอยากสร้าง SNS plot แบบนี้สร้าง scatter plot และหลังจากนั้นสร้าง dist plot or hist plot แล้วแต่คนและหลังจากนั้น calculate mean absolute error mean squared error และ root mean squared error ด้วยครับและหลังจากนั้นสร้าง reg plot alright so with that ผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอผมจะหยุดวิดีโอประมาณ5วินาทีมีโอกาสแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันและกลับมาและเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้ครับ alright see you in a bit welcome back alright let's get started import pandas so import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns then from sklearn.model selection import train test split from sklearn.linear model import linear regression และหลังจากนั้น fetch California housing มาจากที่ไหนครับเห็นว่า oops there we go sklearn datasets so มาจากที่นี้ import ได้ครับ so ข้างใน from import fetch และถ้ามี fetch มีหลาย datasets ข้างในsklearn so ใช้ California housing ใช้OpenML RCBL specimen distributions whatever so ใช้ fetch housing California or fetch California housing หรือมี dataset หลายอื่นและมีload มี dataset อื่น breast cancer diabetes ทั้งหมดนี้ครับและมีฟังก์ชันของ make sample datasets ด้วยครับ so มีหลาย datasets ที่นี่ใช้ได้ครับ alright import ทั้งหมด library ของเรา wing ได้ครับและ data equals to fetch California housing wing แบบนี้ได้และถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่า data ดูอย่างไรเขียนว่าเห็นไม่ได้ data ดูแบบนี้ครับ so มี data ข้อมูลของเราที่นี่และมี target แยกและ target ที่นี่ target names คือ column ชื่อของ target และ feature names ชื่อของ
ทั้งหมด data ของเรา so อันนี้คือทั้งหมด labels ของเราอันนี้คือ supervised learning แปลว่าอยากเรียนรู้ว่า target ต่อไปคืออะไรครับ alright so ข้างในนี้มี data มาแล้วและจะสั่ง data frame so df equals to pd dot data frame และ data dot data และ columns คือ data dot feature names และหลังจากนั้นเห็นว่า data dot or df dot info ดูอย่างไรครับ so มี20,000 entries และมีประมาณ8 column ทั้งใน20,000 entry และทั้งหมดคือ1.3 megabyte โอเคและเพิ่ม data target to the existing data frame so ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเห็นว่า data frame ของเราครับไม่มี target ข้างในนี้ so อยากเปลี่ยนไปถึงนี้ครับ so เขียนว่า df target equals to data dot target และหลังจากนั้นเขียนว่า df dot head ดูยังไงและมี target มาแล้วที่นี่ alright so มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่มี supervised learning และเราอยากแยกจากที่นี่ข้างในอันดับในอนาคตแต่ว่าก่อนหน้าอยาก explore data นี่ so สั่ง pair plot ได้ so sns dot pair plot df เขียนได้และนี่จะใช้เวลานานมาก so this will take some time แค่อยากแสดงว่าใช้เวลาเท่าไรเพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างใน data frame ของเราครับและหลังจากจะพยายามหมายเลข or calculate ตัวนี้ไม่รู้calculate ทั้งหมด entries ระหว่างทั้งหมดpatterns รูปแบบระหว่างทั้งหมด columns นี่จะใช้เวลานานมากและหลังจากนั้นจะดูแบบนี้ครับ so ข้างใน results ของเรามี average rooms และมี average bedrooms ดูคล้ายกันมีรูปแบบระหว่างทั้งสองนี่ so มี average rooms มี linear regression or linear pattern do between average rooms แต่ว่าหลังจากนั้นไม่มี pattern เยอะอาจจะมี pattern โดย latitude และ longitude so บ้านอยู่ไหนจะมี pattern ด้วยครับแต่ว่ามากกว่านั้นไม่เห็น pattern จริงๆครับ so ผมคิดว่า dataset ของเราอาจจะไม่มีไม่ดีแต่ว่าเราจะเห็นว่าหลังจากทำอันดับต่อไปครับ so there's our SNS pair plot set แล้วครับ so that took roughly a minute and a half 2 minutes okay ตัวนี้จะสั่งแค่ x data frame so x equals to ใช้ shortcut ได้อาจจะใช้ df.columns และเขียนว่าทั้งหมด column นี้ได้ลบ target so df x equals to df และเขียนแบบนี้ได้หรือถ้าเกิดว่าเขียนคล้ายกัน Pythonic x equals to df dot columns และถึงสุดท้าย so ไม่อยากใช้ target ลบ target ใช้ string indexing ได้ครับและ x dot head or x dot info head ก็ได้ไม่มี target ข้างใน x ตัวนี้มี median income house age rooms bedrooms และไม่มี target หลังจากนั้นอยากสั่ง target so y equals to df และมี target และ y dot head มีทั้งหมดข้อมูลของ target ที่มีครับ alright ต่อไป train test and split the data so มี train test split ไปข้างหลังเพราะว่าเปิดdocumentation และข้างใน documentation มีสิ่งที่ยาวมาก so เปลี่ยนไปนี้และสั่ง x train x test y train y test และขอโทษครับทำไมเขียนแบบนั้น there we go มี x train x test y train y test และมี train test split x และ y อยู่ข้างในนี้จะเปลี่ยนไปนี้ถึง30และผมจะเก็บ random state 42ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป random state 42ถึงลบ random state ก็ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ results เหมือนกันผมใช้ random state 42ได้ครับและวิ่งได้และ instantiate our linear regression model so linear regression เขียนว่าที่นี่ linear regression แบบนั้นและมี lr dot fit x underscore train y underscore train และ fit แล้วครับและ predictions pred underscore lr คือ lr dot predict x underscore test และหลังจากมี x underscore test เห็นว่า pred underscore lr ดูอย่างไรครับและมี pred underscore lr มี array ดูแบบนี้ครับและมีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเห็นว่า length ของนี้คืออะไร length 6,192 length ของy underscore test dot info มี 6,192 entry ด้วยครับส่วนเราจะทำอะไรบ้างครับเปรียบเทียบ predicted กับ y test so ข้างในนี้จะเห็นว่า score so lr dot score ใช้ score x underscore test กับ y underscore test และจะเห็นว่าเกือบ90เกือบ 60% is that good is that bad จริงๆผมไม่รู้แต่ว่าแค่อยากรู้ว่าใช้วิธีการของ machine learning ที่เด็ก interpretation of results เป็นดีขึ้นถ้าเกิดว่าผู้ข้างในผู้ชายผู้หญิงข้างในอุตสาหกรรมนี้และรู้อันนี้คือดีหรือไม่ดีและหลังจากบอกว่าโอ้อันนี้ไม่ดีเปลี่ยนไปนี้ได้แต่ว่าตรวจสอบกับข้อมูลใหม่ทีเด็กและหลังจากนั้นรู้ว่าถ้าเกิดว่านี้ไม่ดีหรือดี alright และอยากเห็นว่า coefficients so coefs coefficients พี่อะไรก็ได้แต่ว่าผมชอบใช้ coefs pd dot data frame coe or lr dot coefficients และมีactually เห็นว่าดูอย่างไรครับ lr dot coefficients ดูแบบ array แบบนี้ครับ so จะสั่งนี้และมี columns ใช้ x dot columns และ index ก็ได้ครับ should be there we go และถ้าเกิดว่าเห็นว่า coefficients ดูแบบนี้ so มี median income ถ้าเกิดว่าจะเพิ่ม median income หนึ่งสิ่งที่ so median income ถ้าเกิดว่าเราจะ print x ด้วยครับ so printนี้และ print or x dot head or y dot head alright so y head ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม median income โดยหนึ่งสิ่งที่ so median income and x dot head there we go median income ทีนี้จะเพิ่ม median income โดยหนึ่งสิ่งที่ถึง 9.3 จะเปลี่ยนไป target ของเราโดยประมาณ0.4 so 0.4 ข้างใน target ของเราใหญ่หรือเล็กไม่รู้เห็นว่า target ดูอย่างไรดูจะเพิ่มถึง4ถึงเกือบ5ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มประมาณ0.445 so this will change to almost 5และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป house age จะเพิ่ม 0.09 so this is pretty small ไม่มีเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่า average rooms หนึ่งสิ่งที่ไปขึ้น oh no it'll drop the median price และทีนี้ average bedrooms จะเพิ่ม price so ถ้าจะไปถึงหนึ่งสิ่งที่ข้างใน average bedrooms ถ้าจะไปถึง1ถึง2ข้างในนี้จะเปลี่ยนไป 0.778 so อันนี้ไปมากกว่าหลังจากเปลี่ยนไป so the median value increases so I think looking at the data average bedrooms has the biggest impact มี impact ใหญ่สุด
ข้างในข้อมูลของเราครับแต่แค่อยากรู้ว่ามี column อื่นๆมี impact อะไรครับ be careful here ดูมัน house age มี biggest impact แต่ว่าสุดท้ายมี exponent of or a negative 3 so we'll move the decimal point over alright และหลังจากนั้นใช้ scatter plot so sns dot scatter plot และระหว่าง x equals to y underscore test และที่นี่ y equals to pred underscore lr so เขียนแบบนั้นและมี scatter plot แต่ว่าข้างใน scatter plot เห็นวิธีการไม่ดีเห็น linearity เห็นได้แต่ว่าทั้งหมดจะอยู่ที่นี่ so it's predicting okay แต่ว่า up to a certain point predict ไม่ได้ so มีปัญหากับ predictions so สั่ง hist plot ด้วย so sns dot hist plot และมี x or มี y underscore test minus pred underscore lr so ถ้าจะเขียนแบบนั้น y underscore test คือ values ลบ predictions underscore lr if we do this เราจะรู้ว่า y underscore test is under fit so this is less and therefore we're getting more negative numbers here เพราะว่า y underscore test เล็กกว่า prediction underscore lr ถ้าเกิดว่าเราจะ flip นี้มี y underscore test we'll see more positive numbers ทีนี้ข้างใน graph ของเราครับ so that tells us that prediction or graphing is overestimating it is shooting too high or higher than we might like so คิดว่าอาจจะ predictions เป็นสูงเกินไป y test ของเราครับ alright และทีนี้เราจะ calculate mean absolute error mean squared error root mean squared error ด้วยครับ so print mean absolute error mean absolute error และคิดว่าไม่ import ขอโทษครับ from sklearn.metrics ขอโทษครับ import mean absolute error และ mean squared error ขอโทษ alright ไปต่อไปข้างหลังที่นี้และ mean absolute error ใส่อะไร y underscore test ที่นี่ไม่มี order สำคัญ doesn't really matter so เขียนว่าที่นี่ mean absolute error และ mean squared error so เปลี่ยนไปนี้ถึง mean squared error และมีจุด53 so far these are not looking too great but what do I know this is root mean squared error so ใส่ทั้งหมดข้างในนี้ np.sqrt และเราจะเห็นว่าโอเคประมาณ72 73 or 73% overall error so or overall up and down so เราจะรู้ว่า line of best fit ดูยังไงข้างในข้อมูลของเราครับ is this a good line of best fit is it not so ใช้ reg plot และ sns dot reg plot x equals y underscore test y equals to pred underscore lr และถ้าเกิดว่าเขียนธรรมดาแบบนี้ oh no ดูไม่ดี can't see anything so ใช้ scatter kws และข้างในนี้ใช้จะไม่ได้ที่ไหน let's get the right scatter and plt plot จะไม่ได้ scatter I think ใช่นี่ได้ครับขอโทษ color is black there we go that's the right syntax so จะ copy scatter kws ที่นี้และข้างใน project ของเรา paste die let me reg plot doแบบนี้ so now we understand mean absolute error
mean squared error และ root mean squared error มาจากที่ไหน and all this data at the end is maybe throwing our model off so เราจะเห็นว่าในอนาคตแก้ไขนี้อย่างไรครับใช้ model อื่นใช้ algorithm อื่นแต่ว่าข้างใน algorithm นี้จริงๆไม่มี linearity ดีแต่ว่าเราเห็นว่าอาจจะมี linearity น้อยนิดหน่อย so we can get some linearity แต่ว่าหลังจากมีประเด็นไม่มี linearity จะมี linearity ถ้าเกิดว่าเราจะลบข้อมูลของเราถ้าเกิดว่าลบ latitude longitude จะมี linearity มากกว่าเราจะเห็นว่าในอนาคตแต่ว่าวันนี้แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลธรรมดาใช้ข้อมูลธรรมดาและใช้ linear regression อย่างไรครับ so with that ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจอันดับโดยอันดับแค่ load data และ explore data นิดหน่อยข้างใน SNS plots และหลังจากนั้นแยกข้อมูล train test ข้อมูลและ fit the data หลังจากนั้นมี predictions และอยากตั้งใจบน x train x test y train และ y test ใช้อย่างไรกับ models ของเราเพราะว่ารูปแบบนี้จะใช้บ่อยๆในอนาคต so จะมีประสบการณ์จะรับประสบการณ์เยอะมากในอันดับนี้ครับและหลังจากนั้นเปรียบเทียบpredictions กับ test data และเห็นว่า coefficients และเห็นว่า plots ระหว่างทั้งหมดนั้นและข้างใน regressions ใช้ mean absolute error mean squared error root mean squared error และ score และ score กับ regression testing ระหว่าง x test และ y test และเราจะเห็นว่ามี r2 squared or r2 score คืออะไร so it's the same thing there's another metric มี metric อื่นเรียกว่า r2 score และ r2 score และ score เหมือนกันครับ so ถ้าเกิดว่ามาข้างหลังที่นี้และเห็นว่า r2 score มี r2 score มีเหมือนกัน LR score or model score ของเราครับ so score ข้างบนที่นี้copy นี้ได้ครับและเห็นว่า model score และ LR score อันนี้ทั้งสองเหมือนกัน so ถ้าเกิดว่าเห็นว่าข้างใน documentation R2 score เป็นสำคัญมาก R2 score และ LR score or model score คือเหมือนกันอยู่ใน model แล้วครับ so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมดวิธีการนี้อย่างไรครับและหลังจากนั้นถ้าก็มีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody